พวกเราสามารถวิจารณ์ตัวเองให้แย่ที่สุดได้บางทีมันก็ยากที่จะมองเข้าไปในกระจกและหาข้อดีของตัวเราเองในระหว่างที่คนรอบข้างพูดกับคุณว่าคุณไม่มีหรอกการที่จะบรรลุถึงความยิ่งใหญ่นั้นคือคุณจะต้องรู้ว่ามีแต่ตัวคุณเท่านั้นที่จะตัดสินมันได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะบรรลุถึงศักยภาพสูงสุดของคุณถ้าคุณพยายามเป็นในสิ่งที่สังคมบอกให้คุณเป็นรักตัวเองให้มากพอให้เป็นตัวเองที่แท้จริงและจงอภัยให้ตัวเองลองเขียนรายการว่าคุณชอบอะไรในตัวเองดูแล้วก็สิ่งที่คุณไม่ชอบในตัวคุณจงเริ่มโอบกอดในสิ่งที่คุณไม่ใช่แค่รักแต่ในสิ่งที่คุณทำด้วยจงอย่าหาความสมบูรณ์แบบจากคนอื่นจงหามันในตัวคุณเองเมื่อคุณรักตัวเองสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะมีคนรอบข้างของคุณไม่ว่าเขาจะสมัครใจหรือไม่จะมีส่วนร่วมในจุดจบของคุณกำจัดมันไปซะผู้คนที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นยุ่งยากนั้นไม่มีความจำเป็นและอีกอย่างคุณควรใช้พื้นที่นั้นกับคนที่แคร์คุณมากกว่าคนที่เอื้อกับความผาสุกของคุณมากกว่าคนที่คุณต้องการจริงๆคือคนที่สามารถช่วยคุณเติบโตได้บางครั้งคุณอาจจะต้องตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รักพวกเขาแต่ถ้าคุณรักพวกเขาคุณจะรักตัวเองน้อยลงจงปล่อยมันไปคนที่ทำร้ายคุณนั้นก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วในระหว่างที่คุณกำลังเจ็บช้ำอยู่แล้วก็ใช่พวกเขาทำคุณเจ็บสาหัสและคุณก็ไม่ผิดที่จะโกรธเรื่องนั้นแต่ความเจ็บปวดไม่ได้หยุดพวกเขามันหยุดตัวคุณคนพวกนั้นไม่มีค่ามากพอที่ทำให้คุณนอนไม่หลับและพวกเขาไม่มีค่ามากพอที่ทำให้คุณเสียสติถ้าคุณไม่ยอมปล่อยมันไปมันจะขัดขวางจิตใจของคุณและมันก็จะหยุดคุณจากความยิ่งใหญ่และการเพิ่มประสิทธิภาพในตัวของคุณเองจงปล่อยไปเพื่อเติบโตขึ้นจงรักตัวเองให้มากพอเพื่อปล่อยมันไปจงกังวลเรื่องการรักตัวเองแทนที่จะไปกังวลว่าคนอื่นจะรักคุณมากแค่ไหนกันมีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะรักตัวเองมากพอจะทำให้คุณไม่ทำร้ายตัวเองได้หรือเปล่าวันแห่งความรักนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคนที่คุณรักรักคนอื่นให้มากแต่ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับและหยุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เริ่มได้ที่ตัวคุณ